เขาดีแถมขี่รถยนต์สินชัยดีเจคนจนคนพอก็ตอกขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาบอดีเสียงพี่ไม่หล่อหุ่นบ่เร้าใจคลื่นอายกะบ่ดังไกลสปอนเซอร์บ่หลายแฟนเพลงบ่มีอายจัดรายการลูกทุ่งหมอลำไม่ทำใจยิงสาวชอบเพลงสตริงเปิดเจอคลื่นอายเข้าย้ายคลื่นนี้โทรขอฟังเพลงดีเจคลื่นใหญ่ว่าวสายจูจีส่วนรายการเพลงของพี่ย่านคนทวงนี่เลยบอกลาออนแอดีเจคลื่นใหญ่มีโฆษณาหาสปอนเซอร์เก่งเปิดคิวละพันวันละเพลงนักร้องค่ายเพลงมาตุ้มรุมแม่ส่วนรายการอายสปอนเซอร์ใหญ่คือเงินอีเมกับร้านก็หลอกแค่แลพอได้จ่ายค่าเวลาวิงวอนแฟนเพลงผู้แสบผู้สาวให้เจ้ารู้ตนมาฟังดีเจชุมชนนักจัดรายการลูกทุ่งบ้านนาอยากให้คนดีมาเยี่ยมสถานีอ้ายจากเวลาสิตำแจ่วบองนึ่งปลาคอยแม่ควันยืนที่คลื่น101.75เด้อพี่น้องวอนแฟนเพลงผู้แสบผู้สาวให้เจ้ารู้ตนมาฟังดีเจชุมชนนักจัดรายการลูกทุ่งบ้านนาอยากให้คนดีมาเยี่ยมสถานีอ้ายจากเวลาสิตำแจ่วบองนึ่งปลาคอยแม่ควันยืนที่คลื่น101.75เด้อ